ป้ก็ชวนมาที่ปากช่องนะครับซึ่งโหอากาศดีมากครับมาถูกช่วงเวลาเมื่อเช้าผมกดดูนี่ประมาณสัก18-19 องศาเองครับพี่โอ้หายากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านที่เรามาดูหลังนี้นะครับเป็นเหมือนบ้านเวอร์ชั่นที่2หรือเรียกว่าเป็นภาค2ได้ไหมพี่เป็นภาคต่อไม่รู้จะมีไตภาคหรือเปล่าโอ้โหไม่แน่นะพี่เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณ10 กว่าปีก่อนครับผมเคยมาถ่ายบ้านหลังนึงตอนนั้นก็ยังเป็นรายการบ้านสวนอยู่นะครับใช่บ้านชื่อ W House ครับให้พี่เป้เล่าย้อนความนิดนึงครับว่าทำไมถึงมาออกแบบ W House 2ได้ฮะคือพอบ้านหลังแรกครับถูกใช้งานประมาณสัก10 ปีที่10พอดีนะน่าจะเข้าประมาณปีที่10แล้วก็เจ้าของบ้านเดดดี้เนี่ยเขาก็มาเที่ยวคุกกับจอยนั่งกินหมูกระทะดื่มไวน์เขาบอกว่าเขาอยากทำเพิ่มอีกหลังหนึ่งเพราะว่าคือหลังแรกเนี่ยมันถูกดีไซน์จากโจทย์เมื่อสมัยที่เขาอยากจะ move มาอยู่แบบช่วงแบบอยู่วันหยุดที่นี่เพราะว่าช่วงนั้นแกเล่นคายักเป็นเรือพายแล้วแกก็อยากมาแบบเอาเรือมาที่เขื่อนลำตะคองมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยบ้านหลังแรกก็ไม่ได้บ้านหลังที่ใหญ่มากก็สเกลมันก็จะเป็นแบบน่ารักนะครับแล้วก็เป็นบ้าน2 ชั้นแต่มันพูดถึงแบบแพชชั่นของเขานั่นแหละก็คือมีเรือลอยอยู่กลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้การใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเริ่มอยากให้ลูกๆเนี่ยเวลานั่งทำงานนั่งดูทีวีอะไรเงี้ยมันได้อยู่สเปซเดียวกันน่ะแกอยากให้รู้สึกว่าแกนั่งดูทีวีไปลูกๆนั่งทำกันบ้านภรรยาทำครัวถ้างั้นน่ะมันต้องมีบ้านใหม่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเรียกว่าเป็นข้อดีในข้อเสียคือแกปาร์ตี้เยอะแล้วแกเพื่อนเยอะเพื่อนก็มาแล้วมันไม่พอคราวนี้เขาจะมูฟไปบ้านหลังใหม่แหละแล้วบ้านหลังเดิมมันก็จะกลายเป็นแบบเกสต์เฮาส์เป็นแบบเป็นพื้นที่ที่รองรับเพื่อนกลายเป็นบ้านแขกไปก็เลยแบบดีน่าสนใจประมาณนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาทำบ้านใหม่กันแล้วแกก็ซื้อที่ข้างหลังได้พอดีแต่ก่อนตรงนี้มันมีม้ามีวัวเดินเป็นที่รกร้างอะไรเงี้ยเป็นหญ้าแบบสีส้มๆเลยอะไรเงี้ยครับที่เท่าที่ผมจำได้คือตอนนั้นที่มาถ่าย W House 1เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อย่างที่พี่เป้บอกคือเจ้าของมีไลฟ์สไตล์แบบชอบความแอดเวนเจอร์เอ็กซ์ตรีมอย่างเงี้ยนะฮะคือตัวบ้านมันก็เป็นมีความโมเดิร์นสี่เหลี่ยมแต่มันจะมีลักษณะของความท้าทายของโครงสร้างที่มันแคนเทลียดนิดนึงนะฮะใช่จริงๆแล้วรีแคปนิดนึงก็ได้คือพี่ไปเห็นรูปเขาแบบกำลังคายักอยู่อะไรเงี้ยกับเรือคือเขาขอแต่งงานกับภรรยาที่โขดหินที่เนปาลอะไรอย่างนี้เลยนะคือเป็นแบบเพื่อนๆแกเป็นทีมแชมป์โลกนี้เลยอ่ะคือเราชอบให้สถาปัตยกรรมมันพูดกับเจ้าของอ่ะเราชอบให้รู้สึกว่าเขาอยู่แล้วเขาแบบเฮ้ยมันมีบางอย่างที่ลิงก์กับเขาเนี่ยคือบ้านเขาอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้เอากิจกรรมเขาน่ะเปลี่ยนไปเป็นมันทรานส์ฟอร์มไปเป็นอาคารเป็นบ้านได้ไงก็เลยพูดถึงไอ้เรือ2 ลำที่มันกำลังลอยอยู่บนน้ำถ้ามันจะต้องทรานส์ฟอร์มไปเป็นสถาปัตยกรรมมันจะพูดถึงอะไรมันเหมือนฟอร์ม follow passion นะครับแล้วก็น้ำคือส่วนที่ซัพพอร์ตให้อาคารมันให้เรือลำเล็กๆมันลอยอยู่ได้ที่สำคัญที่สุดก็คือห้องนอน privacy ที่สุดต้องเป็นแบบส่วนที่แบบโปรเทคเราที่สุดเลยเราก็เลยกลายเป็นแบบเป็นห้องนอน2 อันที่มันลอยอยู่แล้วก็ส่วนที่ซัพพอร์ตให้ห้องนอนมันลอยอยู่ก็คือ living dining เราก็เลยสร้างข้างล่างมันเป็นสีเข้มแล้วก็ให้เห็นเรือ2 ลำมันลอยอยู่แล้วก็สร้างเหมือนโขดหินที่เขาเคยไปเที่ยวกันขอแต่งงานแล้วก็ทำเป็นทางเข้าเป็นเหมือนกับโขดหินปุ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ยที่แก๊ปถามว่าทำไมมันดูชาเลนจ์เพราะว่าเราอยากให้มันสะท้อนกีฬานี้เพราะนั้นจะเห็นว่ามันโฟลตจริงๆมันดูมันลอยอยู่แล้วมันแคนติเลเวอร์ไปแล้วก็จริงๆทุกอย่างมันมีฟังก์ชันหมดนะที่แคนออกไปเพื่อบังแดดเหนือกับบังแดดใต้มันบังแสงที่จะลอดเข้ามาแล้วก็เกิดเป็นชาโดว์มันเหมือนเป็นวาเลนด้าเล็กๆด้านหน้ากับด้านหลังทุกฟอร์มที่มันเห็นนะทุกแมสซิ่งมันถูกคิดมาแล้วว่ามันต้องอย่างนี้แล้วมันได้ประโยชน์หลายสถานแล้วก็เลยเป็นบ้านที่ดูแบบดูแล้วคนก็จะรู้สึกว่ามันแคนติลิเวอร์เยอะมันลอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอยากให้รู้สึกแบบนั้นแล้วก็จริงๆที่ลอยอยู่มีห้องน้ำนะซ่อนท่อกันระเนระนาดเลยตอนนั้นโครงสร้างค่อนข้างยากครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของความท้าทายในเรื่องโครงสร้างเนี่ยฮะจาก W House 1พอมา W House 2เนี่ยมันถูกคิดลักษณะนั้นไหมฮะหรือว่าจริงๆแล้วโจทย์หรือว่าแนวคิดของพี่เป้มีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างฮะโจทย์ของหลังนี้มันเริ่มมาจากสิ่งที่เขาได้ค้นพบในหลังแรกถ้าสังเกตหลังแรกนะครับส่วนตัวเป็นคนชอบรูฟท็อปเป็นคนชอบบรรยากาศเป็นคนชอบ1เลยไม่ชอบแอร์เป็นคนชอบใต้ถุนชอบอยู่บรรยากาศเอาท์ดอร์แล้วพอมาที่สวยแล้วก็ชอบรูฟท็อปแบบขึ้นไปแล้วเห็นท้องฟ้าเห็นนกเห็นต้นไม้เราเลยแอบซ่อนรูฟท็อปเทอร์เลสไว้บนหลังคาของบ้านหลังแรกคราวนี้กลายเป็นว่าเอ็ดดี้เขาไปใช้จริงเขาชอบมาก
ก็นั่นแหละ10 ปีผ่านไปเขากลับมาครั้งนี้กลับมาด้วยโจทย์ที่แบบว่าค่อนข้างแบบชาเลนจ์หนักกว่าเดิมเพราะว่าเดิมแบบแทบจะไม่ค่อยมีโจทย์เขาที่ฟังแรกๆก็ดูเรียบง่ายมากบอกพี่ครับผมอยากได้บ้านชั้นเดียวผมอยากเห็นแอคทิวิตี้ทุกคนแล้วก็นั่งร่วมกันแต่เขาบอกคราวนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยครับพี่ตอนนี้ผมเริ่มมีสัตว์เลี้ยงแล้วเราตอนแรกใจนึกว่าม้าตัวนั้นที่เราเห็นตัวเดิมดิไม่ใช่เรารู้ไปดูมีน้องคุณนินน้องเบลนี่น้องอะไรเป็นวัวตัวแบบวัวผมอยากให้น้องเขามีที่เดินเล่นด้วยครับอะไรเงี้ยเขาจะได้กินหญ้าเดินเล่นเราก็นั่งดูแปลนแล้วก็ได้บ้านสัก300 ตารางเมตรยังเหลือที่ให้น้องๆวัวเดินเล่นสบายๆที่ดินมันประมาณเท่าไหร่นะพี่จำไม่ได้แต่เป็นไร่นะที่ว่านะใหญ่กว่าเดิมเยอะแล้วก็มีต้นไม้แบบโอ้ต้นจามจุลีสวยคือฟังดูก็สมูทไปหมดไม่มีอะไรจนข้อที่3เนี่ยที่พี่รู้สึกว่าอันนี้กวนแล้วอันนี้แกล้งอันนี้แกล้งแล้วเขาบอกว่าแต่ผมชอบที่พี่เป้ทำรูฟท็อปบ้านแรกให้นะครับที่ชั้นบนนะครับมันสวยมากวิวดีมากเลยอยากได้วิวนั้นก็เลยเกิดเป็นไดแกรมสเก็ตว่ามันเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่าใต้ถุนมัน2 ชั้นยกขึ้นไป7 เมตรเป็นบ้านที่ลอยอยู่ในชั้นที่3สามารถมองวิวได้รอบตัวเลยมันจะมีระเบียงรอบซึ่งมันสามารถเดินรอบได้วันนี้อยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้อยากดูพระอาทิตย์ตกวันนี้อยากเห็นอะไรก็สามารถเดินรอบแล้วก็เราเปิดยกขึ้นนี้มันได้ประโยชน์หลายสถานอีกแล้วคือนอกจากว่าวิวเจ้าของบ้านเนี่ยจะได้วิวที่ชั้นบนแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยเราปล่อยพื้นที่กราวด์เลเวลเนี่ยให้กับธรรมชาติเลยให้เป็นน้องวัวเดินเล่นวัชพืชเดินเกิดขึ้นได้มีต้นไม้มีอะไรก็ปล่อยเป็นเลเยอร์ของโลกใบนี้ไปเลยแล้วก็เลเยอร์ของมนุษย์เนี่ยก็ไปอยู่ชั้นบนซึ่งเขาไม่มีปัญหาเลยเขาก็บอกได้พี่ผมเดินได้ผมแบบชอบผมวิ่งเทรลอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดวินซิทูเอชันคือได้วิวน้องวัวก็มีที่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูเทียบกันก็คือบ้านใหม่เนี่ยเหมือนเป็นบ้านที่มีใต้ถุนสูงมากๆนะฮะใช่แล้วก็ระดับความสูงเนี่ยถ้าเทียบกับบ้านเดิมก็คือมันจะประมาณเหมือน7 เมตรเลยบวกไปประมาณ7แล้วก็มันก็เลยทำให้มีที่จอดรถไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากจอดตรงไหนก็ได้แล้วก็ลมโฟลว์บ้านแบบลมผ่านจากบ้านหลังนี้ไปบ้านหลังข้างหลังได้มันล้วงไปหมดเพราะว่ามันไม่ได้ไปบล็อกอะไรครับทีนี้ถ้าอยากให้เป้เล่าถึงexperience นิดนึงครับว่าแล้วในแง่ของดีไซน์ฮะที่เราเห็นการใช้ลักษณะของคอนกรีตต่างๆคือของเดิมครับถ้าสังเกต W1 เนี่ยมันจะเป็นสีของปูนเปื่อยแล้วก็จะเห็นสีส้มๆแดงๆอยู่ซึ่งจริงสีส้มๆแดงๆเนี่ยมันเกิดมาจากดินตรงนี้เลยเนี่ยถ้าเราขุดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเห็นดินแล้วเราก็ดินมันสีแดงสวยมากเราก็เลยหยิบตัดกลับไปเราไปเทียบแพนโทนคือสีมันจะเป็นสีแพนโทนของดินที่นี่เลยก็คือสีแดงส้มสีแดงแล้วก็เราก็มาทำตอนนั้นเราก็เลยเลือกไม้แดงแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้บ้านมันไม่ใช่แบบโอ้โหบ้านเออร์เบิร์นแบบมาอยู่ในพื้นที่คอนเท็กซ์แบบนี้เงี้ยเราก็เลยคุมบ้านด้วยสีปูนเปื่อยสีเทาทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเทากลางอ่ะแล้วถ้าเทากลางมันจะกลืนกับสราวดิ้งได้ดีที่สุดแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็ตบด้วยสีของดินที่นี่มันก็เลยกลายเป็นมูดนั้นแล้วมันจะเป็นมูดที่แบบน่าจะถูกจริตเจ้าของบ้านแล้วก็พอเป็นหลังใหม่ก็เลยคิดแล้วเฮ้ยเราคงจะต้องเป็นสีเดิมให้มันลิงก์กันในเรื่อง material นะฮะเอาจริงมัน follow เรื่อง structure ครับพี่ก็เลยถ้างั้นก็คอนกรีตเปลือยไปเลยแล้วกันงบประมาณก็น่าจะมีแล้วช่วงยุคนั้นอาจจะเซฟงบหน่อยแต่หลังนี้บอกเลยว่าแบบทางเจ้าของก็แบบเอาเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากใช้มานานแล้วทำไมต้องใช้คอนกรีตเปลือยที่บอกว่าเพราะว่ามัน wide span มากพอเป็นบ้านชั้นเดียวยกพี่ไม่อยากทำเสาแบบเป็นไม่งั้นเราเห็นโต๊ะกับข้าวโต๊ะกินข้าวยักษ์ลอยขึ้นมานี่หว่าเราก็เลยอยากได้เป็นแค่เชียร์วอลบางๆ2 ชิ้นมาประกบกันแค่นี้แล้วก็วางบ้านลงไปซึ่งทำให้ไอ้สแปนของบ้านมันค่อนข้างยาวมากมันประมาณสัก12 เมตรประมาณเนี้ยถ้าเราสร้างแบบโครงสร้างเป็นคอนกรีตหล่อทั้งหมดมันก็จะโอเคขนาดคอนกรีตหล่อยังเอาไม่อยู่เลยพี่เลยต้องสร้างโครงสร้างพื้นมันเป็นบัฟเฟิลสแลบก็เลยเกิดเป็นที่เห็นว่าเป็นบัฟเฟิลสแลบเนี่ยเพราะว่ามันต้องรับสแปนที่ยาวมากๆ1 2คือมันมีสระว่ายน้ำด้วยคือเรายกหมดเลยยกจริงหมดนั้นสระว่ายน้ำมันถูกยกขึ้นไปที่ระดับนี้นั้นมันเป็นโหลดที่แบบมหาศาลมากมันก็เลยต้องใช้โครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงมากก็เลยเป็นที่มาว่าทั้งเราหลอดทั้งชิ้นเลยแล้วเราก็ใช้ไม้คัฟเวอร์มันถ้าจะเห็นว่าทำไมมันเป็นมนๆอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างaggressive นิดนึงอ่ะเวลาเป็นคอนกรีตเปลือยแล้วสเกล
ของแมสระดับนี้มาอยู่ในพื้นที่นี้เราอยากทำให้มันดูนุ่มเฟรนลี่ขึ้นเราก็เลยแบบทำให้มุมมันบ้านมันดูแบบมนๆนุ่มๆน่ารักขึ้นครับเพราะจริงๆตอนแรกที่ผมมาดูด้วยโครงสร้างวัฟเฟิลแล้วก็ลักษณะของคอนกรีตเปลือยเนี่ยก็รู้สึกถึงความเป็นแบบเหมือนบูทาลิสนะคะใช่แล้วก็อย่างฝั่งนี้เองเป็นฝั่งที่โหมันจะเห็นระนาบผนังแบบใหญ่มากเลยนะใหญ่มากมันเอาไว้รับเงาของต้นจามจุลีเลยตรงนี้จะเป็นโซนนั่งปาร์ตี้ได้ครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า first idea พี่มันไม่ใช่ผนังธรรมดามันจะเป็นที่ปีนเขาตรงนี้เลยใช่ไหมใช่มันจะในแกมมันจะมีแบบเม็ดเป็นที่ปีนเขาก็จะมีขายเงี้ยแล้วก็จะฝังเข้าไปแล้วก็ใช้ปีนเพียงแต่ว่ากว่าบ้านจะเสร็จตอนเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มชาเลนจ์ไปหน่อยแล้วมันเริ่มแบบเดี๋ยวมันจะอันตรายนิดนึงทางเจ้าของเลยเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเป็นที่แบบก็เป็นมุมที่เอาไว้นั่งปาร์ตี้แล้วก็กินเงาตรงนี้จะสวยมากมันเหมือนเป็นผนังที่เอาไว้รับต้นจามจุลีเป็นแบ็คกราวด์ให้ต้นไม้ด้วยครับโอเคฮะจริงๆเรื่องโครงสร้างยังมีอะไรที่น่าสนใจมากเดี๋ยวให้พี่เป้พาเข้าไปดูด้านในตรงนี้นะครับได้ครับตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณด้านใต้ของตัวบ้านแล้วนะครับแล้วก็มีพี่ช้างซึ่งเป็นผู้รับเหมามาร่วมพูดคุยด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พี่เป้พูดถึงวิธีการวางตัวบ้านนิดนึงครับว่ามันการคิดเรื่องของทิศหรือว่าเชื่อมโยงกับถนนทางเข้าแอปโพสอะไรยังไงบ้างคือจริงๆมันลิงก์กับบ้านเดิมคือมันจะวางแนวตามตะวันคือด้านนี้ทิศเหนือแล้วก็ออกตกอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้พระอาทิตย์เราจะอ้อมใต้อยู่แล้วเป็นที่มาว่าทำไมบ้านเราจะวางอย่างเงี้ยวางเอาด้านสกัดเข้ารับตะวันตกแล้วก็บ้านรับลมใต้เทควิวเหนือแล้วก็ที่เนี่ยถนนมันจะเป็นเหมือนกับเป็นซ่อมเลยเป็นแบบเป็น3อันปึ้งเป็นอย่างเงี้ยเป็นข้างหน้าตรงกลางแล้วก็มีตรงนู้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยวางแบบนี้เพื่อสามารถที่จะลิงก์หน้าหลังได้เข้าบ้านทางนู้นทางนี้เชื่อมกันแล้วก็พอมันวางขนานกันแล้วเราตัดสินใจจะยกขึ้นไปทั้งหมดใช่ไหมฮะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเปิดแบบมันเชื่อมกันในเชิงแบบพื้นที่ว่างครับก็ถือว่าพอเป็นใต้ถุนนี้มันเปิดมุมมองแบบโฟล์เห็นกันหมดชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ก็โล่งจัดกิจกรรมได้เนี่ยไก่มาเดินก็แก๊กแล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้แบบเราก็ทำให้แลนด์สเคปมันเชื่อมกันไปหมดเลยมันก็จะรู้สึกว่า1กับ2มันใช้พื้นที่ต่อกันได้ครับซึ่งจริงฟังก์ชันด้านใต้ตรงนี้ก็คือเป็นสำหรับการจอดรถด้วยได้แล้วก็ตอนเรามาดูไซต์แต่แรกก็จะมีเนี่ยน้องวัวเดินไปเดินมาเราก็เลยเริ่มแบบที่ระวางที่บอกว่าบ้านมันต้องพาดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็อยากจะมีผนัง2อันเป็นเชียร์วอลมารับปั๊บแล้วก็ตอนแรกตั้งใจให้น้องเขาอยู่ด้านนี้แต่ว่าตอนช่วงก่อสร้างก็ต้องย้ายไปอยู่ในพื้นที่ด้านหลังเพราะตรงนี้จะได้เปิดพื้นที่ให้ก่อสร้างพอย้ายอยู่พื้นที่ข้างหลังก็เลยก็ดูสัดส่วนดีก็เลยตอนนี้ก็เลยมีบ้านที่อยู่ข้างหลังประกอบแต่เขาก็ยิงก็เดินเล่นได้จริงช่องพวกนี้ที่ทำเอาไว้ก็คือมันเป็นเชียร์วอลขนาดใหญ่เราไม่อยากให้มันดูแบบดุขนาดนั้นเราก็เลยเปิดช่องให้อากาศมันผ่านบ้างแล้วก็มองเห็นกันยังซีทรูอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆจากมุมนี้ก็จะเห็นเลยว่าอย่างที่พี่เป้บอกว่าวิธีการไม่ได้เลือกมาเป็นเสาเป็นต้นๆนะฮะแต่ว่าใช้เป็นเหมือนผนังโค้งๆใช่ซึ่งสังเกตว่ามันรับอย่างนี้เห็นไหมมันรับถนนเพราะเข้ามาปุ๊บมันจะเลี้ยวฟื้บมาอย่างนี้แล้วส่วนด้านนั้นเองทำไมมันออกไปอย่างนี้เพราะมันเข้าไปรับพื้นที่นั้นแล้วถนนด้านนั้นถ้าวันนึงเปิดถนนนั้นใช้ถ้าจะขยายออกไปหรือว่าน้องวัวมาอยู่ด้านนี้ตรงนี้ก็จะเปิดรับถนนมองเข้ามามันก็เลยจะเป็นเหมือนกับอย่างนี้กับอย่างนี้มันก็จะโฟลว์ครับจริงๆก็คือเป็นการเปิดมุมมองเวลาขับเข้ามาด้วยตอนนี้ก็อยากจะให้พี่เป้กับพี่ช้างเล่าดีเทลในส่วนของโครงสร้างนิดนึงครับเพราะว่าถือว่าก็เป็นงานยากเหมือนกันฮะเห็นว่าใช้เวลานานเลยใช่ไหมครับก็พี่ช้างนี่ก็น่าจะปาดเหงื่อไปหลายรอบครับแค่นี่ก็น่าจะปีกว่าๆนะพี่ลองเล่าความทุกข์ระทมของความยากลำบากความยากหลังนี้ตั้งแต่ได้รับแบบมาครับเพราะมันมีแคนติลีฟไปประมาณ8 เมตรครับแล้วก็ตัวอาคารนี้ยังไม่เคยสร้างมาที่มันมีแค่2 เสา2 ฝั่งครับแล้วก็มีคานยาวๆพาดระหว่างเสา2 เสาครับแล้วตัวช่วงอาคารมันค่อนข้างจะสูงมากครับเวลาเราก่อสร้างที่เราทำคานต้องให้วิศวกรคำนวณนั่งร้านให้ด้วยเพราะปกติจะไม่มีการคำนวณก็จะใช้นั่งร้านธรรมดาผมก็ไม่เคยเจออันนี้คือต้องคำนวณนั่งร้านเพื่อให้รับ
ใช่ครับเพื่อให้รับน้ำหนักเวลาเราหล่อคานครับจะอธิบายก่อนเผื่อบางคนอาจจะงงว่าเชียร์วอลมันคืออะไร ครับคือเชียร์วอลมันลองคิดว่าบ้านเราจะมีเสาถ้าสมมติบ้านนี้เราก็จะมีเสา4 ต้น6 ต้นก็แล้วแต่ช่องแปนใช่ไหมครับเชียร์วอลมันก็คือเสานั่นแหละแต่เป็นเสาที่ต่อกันจนเป็นผนังเลยถ้าเทียบง่ายๆนะเพราะฉะนั้นจริงๆผนังเนี้ยก็จะเหมือนเป็นเสามันเรียงต่อกันนับไม่รู้เท่าไหร่นะใช่ครับหนัก20-30 ต้นเพราะว่าเชียร์วอลก็คือการหล่อคอนกรีตแล้วมีเหล็กอยู่ข้างในเพื่อให้มันรับน้ำหนักได้เทียบเคียงกับเสาอาคารนะครับสังเกตเวลาทำออฟฟิศบิลดิ้งตึกสูงคอลิฟต์นั่นแหละคือกระดูกสันหลังของอาคารเพราะฉะนั้นคอลิฟต์เขาก็เลยจะหล่อเป็นเชียร์วอลเพราะว่าพอมันคอลิฟต์มันเป็นคอนกรีตหล่อทั้งแท่งใช่ไหมมันก็เหมือนกระดูกสันหลังของคนนี่แหละแล้วพอตัวขอบอาคารจะเป็นระบบเหล็กจะเป็นระบบเคอร์เทนวอลอะไรก็มันก็จะมีเสาออกไปอีกเห็นว่าเชียร์วอลมันจะช่วยเป็นตัวรับไม่ให้แรงเฉือนด้านข้างเนี่ยมันไม่ทำให้อาคารมันวิบัติมันจะเกิดอาการอย่างเงี้ยนั้นคราวนี้พอตัวบ้านหลังนี้มันก็ทำให้มันเชียร์วอลนี่มันคือมันรับบัฟเฟอร์สแลบทั้งหมดแล้วมันก็ผมว่ามันจะแข็งแรงมากเลยแล้วว่าบัฟเฟอร์มันก็แน่นอยู่แล้วแล้วนี้มันก็เป็นแบบโอ้โหเหมือนกับทั้งผืนเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยติดเมื่อกี้อาจจะติดปากเรียกเชียร์วอลไปตลอดจริงๆมันก็คือผนังรับน้ำหนักทั้งหมดนั่นคือทำหน้าที่แทนเสาใช่ครับแล้วตัวเชียร์วอลเขาไม่ได้ออกเป็นแนวตรงครับแนวโค้งเนี่ยมันจะรับแรงโยกได้ดีแล้วง่ายๆว่าเราจะมีโค้ง2 ฝั่งเหมือนอย่างเงี้ยนะคือมันแข็งแรงสุดๆอยู่แล้วเพราะมันคือเชียร์วอลมันคือหล่อแต่พอมันโค้งปุ๊บอย่างถ้าอย่างเงี้ยมันก็ล้มแต่ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสล้มมันน้อยเพราะว่ามันรับ2 แกนแล้วคราวนี้พอเรา2 แกนเราเจออย่างนี้อันนึงมันก็นิ่งเลยใช่ครับเหมือนกระทางด่วนถ้าตรงๆเลยเนี่ยล้มไม่ได้เลยใช่ครับเขาก็เลยถึงต้องแบบมีโค้งๆครับหรือจริงๆถ้าเทียบง่ายๆคือสมมติเรายืนเฉยๆยืนตรงๆกับการที่เรากล้าถูกครับใช่แล้วสมมติเรายืนตรงๆนี้นะคนมาผลักด้านหน้าเราล้มเนี่ยแต่ถ้าเราโค้งคือเรามีแกนอีกแกนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็รับได้ทั้งด้านนี้แล้วก็รับได้ทั้งด้านนี้ใช่ครับเพราะว่านอกจากเชียร์บอลแล้วก็คืออย่างตัวบัฟเฟอร์แบบนี้มันก็เป็นโครงสร้างโบราณซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะฮะใช่ครับช่วงคานมันยาวครับมันก็เลยต้องออกมาเป็นตัวบัฟเฟอร์ครับเพื่อการบิดของคานครับจริงๆพี่เป้ก็มีบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดไม่ใช้เป็นลักษณะบัฟเฟอร์แบบนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นคานใหญ่ๆเหมือนแบบเวลาเห็นสะพานหรือรถไฟใช่ก็คือเราเทียบไม่ง่ายว่าเราจะเอาไม้ใหญ่แท่งเดียวพาดช่วงยาวใช่ไหมเหมือนแบบ BTS อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องเป็นแบบคอนกรีตยักษ์คานใหญ่แต่ว่าตึ๊บหนาเลยมันก็จะดูโอ้โหแจนสเกลเนาะเราก็ทำเป็นไม้ชิ้นเล็กแต่หลายๆชิ้นมาก่อด้วยกันมันก็เลยเป็นระบบบัฟเฟอร์คือแทนที่จะเป็นคานใหญ่ยักษ์ก็ซอยให้มันแคบลงเล็กลงแล้วก็กระจายฟืบเป็นเหมือนกับบัฟเฟอร์มันก็ช่วยแผ่ออกไปแล้วก็รับโหลดได้แล้วมันริจิตด้วยใช่ครับเวลาเราเจอลมเจออะไรแบบคือเชียร์วอลคือแรงเฉือนแรงนั้นเนี่ยมันไม่พลิกเพราะว่ามันเป็นแบบปับอย่างเงี้ยมันก็ช่วยริจิตมันก็ทำให้โครงสร้างมันแน่นปักครับทีนี้ถ้าถามพี่ช้างว่าอย่างลักษณะของวัฟเฟิลหรือว่าโรงพึ่งที่เราเห็นตรงนี้มันมีการกำหนดไหมครับว่าจริงๆขนาดของมันเนี่ยต้องซอยถี่แค่ไหนไซส์เป็นแบบไหนหรือว่าความลึกความสูงของตัวโครงสร้างตรงนี้ตัวนี้ทางวิศวะเป็นคนกำหนดมาครับเราก็มาวางแผนเรื่องก่อสร้างครับใช่ครับซึ่งเราก็ทำงานในวิศวะเพราะว่าคือถ้าเกิดเราซอยน้อยมันก็จะต้องใหญ่หนานี่ถูกไหมฮะซอยเยอะมันก็บางลงแต่เยอะจำนวนได้เพราะสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่หน้าตัดเวลาการรับแรงมันคือว่าผลรวมหน้าตัดมันประมาณเท่าไหร่ใส่เหล็กได้แค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแค่3 อันน่ะมันก็คงจะอันแบบใหญ่หน่อยแล้วก็ห่างหน่อยแต่ว่าถ้าเรามีเยอะมันก็เล็กลงแล้วก็ถี่ขึ้นอะไรเงี้ยก็มาตรฐานครับแล้วในแง่การก่อสร้างฮะถ้าเล่าให้ฟังให้ไหมครับว่าความซับซ้อนของพวกไม้แบบอะไรต่างๆที่หรือวิธีการก่อสร้างที่บอกว่าไอ้ตัวค้ำยันต่างๆที่มันต้องเกิดขึ้นเนี่ยครับตัวนี้คานมันจะสูงอยู่เกือบ2 เมตรนะครับประมาณเมตร80ทีนี้ขั้นตอนการทำนั่งร้านแล้วก็มัดเหล็กเนี่ยมันจะค่อนข้างช่างค่อนข้างจะทำงานลำบากครับแล้วตัวบัฟเฟอร์มันแคบเราก็จะต้องวางแผนเรื่องการหย่อนแบบลงไป
ติดตั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค้ำยัน ครับ คือจะไม่เหมือนกับบ้านทั่วๆไปครับคือทำงานค่อนข้างลำบากครับ พี่เน้นคำนี้นะรู้สึกผิดผมเสริมว่าที่มันต้องลึกเนี่ยเพราะว่ามันรับสระว่ายน้ำ อ๋อ คือสระว่ายน้ำเราใช้ระบบคานพลิกคือนึกออกไหมครับมันคานปกติมันอยู่ข้างล่างนี่คือพื้นใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นสระว่ายน้ำมันกลายเป็นเอาพื้นอยู่ข้างล่างมันก็จะกลายเป็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำก็ลึกเมตร20เข้าไปแหละมันก็เลยทำให้หล่อไปปุ๊บคานมันก็เลยกลายเป็นแบบเนี่ยถ้าจะเห็นตรงเนี้ยเนี่ยคือพื้นสระว่ายน้ำครับมันต้องไปรับสระว่ายน้ำด้วยครับก็คือสระว่ายน้ำทั้งชิ้นที่บอกว่าก็ลอยขึ้นมาอยู่เหมือนกันเวลาว่ายน้ำก็วิวอลังมากครับแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดก็คือเป็นคอนกรีตแบบหล่อในที่นะฮะแล้วก็จะเห็นแบบ texture ของไม้แบบอะไรต่างๆใช่ครับอย่างตอนที่พี่ช้างทำนี่ส่วนไหนที่แบบหินที่สุดเหนื่อยที่สุดเลยฮะรู้สึกว่าแบบโอ้โหท้อเลยเหมือนกันน่าจะตัวอาคารตัวบัฟเฟิลนี่ใช่ไหมครับใช่ถ้าแก๊ปเห็นในร่องเนี้ยครับแบบมันก็เป็นแบบไม้เหมือนกันแต่เห็นว่าผิวคอนกรีตมันจะเหมือนกับตัวเชียร์วอลไอตัวนี้ใช่ไหมซึ่งแปลว่ามันก็ต้องใช้ตัวไม้แบบมันก็แต่ต้องเบิ้ลตัวหน้าไม้เข้าไปให้มันเกิดเป็นลายไม้แบบไปที่คอนกรีตมันยากโปรเซสก่อนที่จะทำต้องวางแผนดีๆใช่ครับปูนจะมาเมื่อไหร่เทตอนไหนจี้คอนกรีตอะไรเงี้ยมันต้องแบบต้องวางแผนให้ดีก่อนแล้วเดินหน้าอย่างเดียวไม่ถอยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นที่มีบอกว่ายากเหมือนกันก็คือส่วนของโครงสร้างข้างใต้ที่เป็นฐานรากเสาเข็มใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าที่ปักช่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นฐานแผ่แต่ว่าในแบบทางวิศวกรคำนวณมาเป็นตอกเข็มครับพอเราสำรวจดินแล้วส่วนใหญ่มันจะตอกไม่ค่อยได้มันจะไปเจอหินเจออะไรก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องของไลติ้งครับเพราะเห็นพี่เป้มีโพสต์รูปแล้วก็แบบโอ้ไลติ้งสวยงามพี่เป้บอกว่าเป็นเหมือนยันแม่ใช่ไหมคือเราก็ใช้ประโยชน์จากไอ้บล็อกตรงนี้แหละไอ้รูที่มันมีอยู่ของวัฟเฟิลนี่แหละก็ซ่อนดาวไลท์ลงไปก็ใส่ไปอันเว้นอันอะไรเงี้ยประมาณ6 จุดมันก็จะมันสว่างหรือแถวช่วงเนี้ยเอาไว้จอดรถครับก็เกิดเอฟเฟกต์ที่แบบอลังการตอนกลางคืนมันยังเหมือนไอพ่นปล่อยกินเลยได้แล้วก็ทีนี้เวลาที่เราจะขึ้นบ้านฮะผมยังไม่เห็นบันไดเลยครับพี่เป้ไม่รู้ว่าไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะเราต้องโหนตัวเราบันไดมันจะซ่อนอยู่หลังผนังเชียร์บอลนี่แหละครับก็คือฝั่งนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นมีผนังใช่คือมันมี2อันนี้นะพอทำ2อันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีบันไดเอายังไงดีแล้วก็ต้องมีสระว่ายน้ำแล้วก็สระมันต้องการความยาวด้วยเราก็เลยทำผนังอีกอันขึ้นมาเป็นเชียร์วอลอันที่3แบบอยู่ตรงนี้เพื่อให้ซ่อนบันไดเข้าไปแล้วก็เป็นตัวรับสระว่ายน้ำอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นผนังสูงสุดที่เมื่อกี้เราอยู่ตอนคิวเปิดที่เป็นแบ็คกราวด์ของต้นจามจุรีครับแล้วก็วิธีการขึ้นนะพี่เป้นี่คือประตูนี้เลยไหมฮะจริงๆนี่เป็นประตูแบบเซอร์วิสนะประตูขึ้นลิฟต์ครับบ้านหลังนี้คือมีลิฟต์ด้วยแล้วก็เป็นลิฟต์ส่งอาหารส่งของลำเลียงคนได้แล้วก็แต่ว่าโดยปกติเราก็จะขึ้นบันไดหลังด้านหลังครับแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้มันคือชานพักมันต้องเวลาบันไดมันไฟมันยาวๆมันต้องมีชานพักนะแทนที่เราจะชานพักอยู่ในช่องของผนังเชียร์วอลเนี่ยเราก็แอบให้มันทะลุออกมาเลยเผื่อใครมาจอดอะไรเงี้ยเราก็ออกมาทักทายกันได้ครับเดี๋ยวจะให้พี่เป้พาขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ช้างด้วยนะครับครับไปเข้าด้านนี้ครับก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะพี่เป้ก็จะเห็นว่าจากจุดที่เรายืนอยู่นี้สามารถจะมองกลับไปเห็นบ้านหลังเดิมได้ครับซึ่งตัวบ้านก็อย่างที่พี่เป้พูดมาก่อนหน้านี้ว่ามันจะวางขนานกันเลยใช่มันก็จะวางขนานกันแล้วเราก็มองไปก็ระดับที่เรายืนอยู่ก็จะไปเท่ากับดาดฟ้าของหลังเดิมพอดีเลยก็จะเห็นว่ามันเหมือนเป็นการซังลงไปหน่อยนึงให้เรานั่งแล้วก็นั่งบนขอบอาคารทีนี้พอพูดถึงตัวก้อนด้านบนอย่างที่พี่เป้มีบอกแล้วว่าให้คิดภาพว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะแต่ถูกยกขึ้นมาสูงเลยจะเห็นว่ามีการทำเป็นทางเดินโดยรอบได้ด้วยใช่เป็นทางเดินรอบเลยแล้วก็สะดวกสบายไปหมดเดินอยากไปไหนมาไหนก็ได้แล้วก็สังเกตว่าตัวบ้านมันจะยกขึ้นอีกนิดนึงครับซึ่งหมายความว่าเราสามารถห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยเรานั่งดูวิวได้เลยคือในระดับที่นั่งอย่างนี้ได้ใช่มันก็จะประมาณสัก40 เซนอย่างเงี้ยแล้วก็
คิดซะว่ามันเป็นระเบียงก็ได้ก็เดินนั่งห้อยเท้าอ่านหนังสืออะไรก็ได้จริงๆมันเจ๋งตรงที่เหมือนพี่เป้บอกว่าวิวมันเป็น360องศาเลยนะฮะสามารถจะเลือกมุมไหนก็ได้เลยเลือกมุมเลือกตามสบายเลยแล้วก็เวลาที่มาอยู่เราก็เปิดโล่งแบบนี้ลมแบบแรงมากลมแรงมากแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้านนี้ก็สามารถปิดได้เพราะว่านี่จะเป็นบานเฟียมยักษ์อันหนึ่งที่เราเลื่อนปิดได้หมดฟืบรอบบ้านเลยแล้วกลางคืนมันก็จะซิลูเอทน้ำก็เปิดไฟข้างในเรืองเลยเหมือนอันนี้เป็นโคมไฟให้กับย่านนี้เลยครับจริงๆอย่างไอเดียนี้พี่เป้ก็มีบอกผมว่าเหมือนเป็นลักษณะดับเบิลสกินใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นเหมือนแบบเวลาบ้านพักตากอากาศใช่เราไม่อยู่ก็อาจจะต้องการให้มันแบบเซฟตี้นิดนึงใช่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านที่มันเหมาะที่จะทำตลอดเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันลดความร้อนได้ลดการมองเห็นได้มันทรานส์ฟอร์มตัวเองไปเป็นอะไรที่ฟิตกับฟังก์ชันที่เราต้องการที่ว่ามันก็ flexible ดีสำหรับบ้านแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของทางเจ้าของนี่ครับซึ่งตัวบานเฟรมตรงนี้เนี่ยพี่เป้เลือกมาเป็นอลูมิเนียมลายไม้ใช่เพราะว่าไม้จริงไม่ไหวแล้วครับตรงนี้สูงมากแล้วก็ต้องเลื่อนยาวตลอดอย่างเงี้ยมันจะหนักมากแล้วก็โอกาสบิดงอสูงนะครับแล้วก็เราไม่อยากต้องมานั่งรีเพนทุกปีอ่ะเป็นไม้อ่ะคือตอนนี้อลูมิเนียมเขามีลายไม้มันก็ง่ายแล้วก็ดูเผินๆมันก็เหมือนเลยอ่ะแล้วก็เบาแล้วก็มันไม่ต้องห่วงเรื่องบิดงอฟิตติ้งก็ดีเอาจริงๆยากนะสำหรับบานนี้คือเขาต้องคัสตอมให้พี่แบบค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าบานมันโอเวอร์ไซส์มากๆแล้วมันเป็นบานเฟียมต่อเนื่องสูงจริงๆอย่างเมื่อกี้ก็ลองดูมันก็ถือว่าพอมันเบาอ่ะก็เลื่อนได้ง่ายนะฮะแล้วก็ผมว่าเรื่องการมีเทนแนนซ์ระยะยาวนี่ก็ช่วยไปได้เยอะมากช่วยได้เยอะแต่ว่าระบบมันก็จะยากหน่อยเพราะเราไปติดหน้าคานปกติจะเห็นว่าบานจะอยู่บนคานใช่ไหมอยู่บนล่างเห็นอย่างนี้แต่อันนี้มันปิดอยู่เพื่อไม่ให้เห็นคานบนล่างเลยมันก็จะอยู่ด้านนอกก็ต้องเลยยากขึ้นก็ต้องอะแดปนิดหน่อยครับแล้วก็จะมีการตกเป็นกระจกใช่แล้วก็โล่งฝังลงไปตัวนี้ก็เป็นเด็กอันนี้ก็ไม้เทียมก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นทนแนนก็โดนแดดโดนอะไรก็ได้ซึ่งน้ำก็ลงได้ระบายใช่เพราะจริงๆเรากันน้ำก็คือด้านในนี่กระจกแต่ว่าตัวนี้ฝนสาดเข้ามาก็มีระบบเดรนอยู่ซ่อนอยู่ครับอย่างผมมองดูเนี่ยตรงระเบียงทางเดินโดยรอบเนี่ยมันก็จะมีการซ่อนฟังก์ชันต่างๆใช่ไหมใช่ครับมันก็จะมีซ่อน CDU ซ่อนเครื่องซักผ้าที่สามารถจะแบบอยู่ข้างนอกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเดินไปอีกทีในด้านนู้นก็จะมีแบบพวกปั๊มน้ำห้องเครื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยู่ตรงจุดเดียวกับที่บันไดกับลิฟต์ใช่ลิฟต์ขึ้นมาก็มันจะเป็นช่วงว่างระหว่างเชียร์วอล2อันก็จะเป็นห้องเก็บของห้องปรับห้องไฟห้องอะไรเงี้ยนั้นบ้านหลังนี้ก็คือบินโดนก็จะไม่เห็น CDU เลยจะไม่มีเห็นงานระบบอะไรอยู่ข้างนอกมันจะถูกซ่อนตามนี้ใช่ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่ามันไม่เห็นเลยนะทั้งมุมนึงอะไรใช่ใช่แล้วหลังคาก็ไม่มีหลังคาก็ไม่มี CDU VLV อะไรวางก็ไม่มีทั้งหลังคาก็เรียบสะอาดแล้วก็เห็นกับสกายไลท์เราจะมีเจาะเอาสกายไลท์เอาแสงเข้าห้องน้ำ2ห้องครับอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือผมมีคุยกับพี่เป้บอกว่าข้างล่างมันอาจจะมีความแบบfeeling ของบูทาริสที่คนสัมผัสได้แต่พอด้านบนเนี่ยพี่เป้อยากให้มันเกิดความอบอุ่นใช่ไหมฮะแบบนุ่มเลยน่ารักมุ้งมิ้งเป็นสไตล์ไม่รู้เป็นคาแรคเตอร์ของไอดินหรือเปล่าคนมองแล้วคืองานมันจะดูแบบเหมือนแบบดุแมนดูอะไรหน่อยแต่จริงๆแล้วน่ารักครับจริงพี่เป้มีความน่ารักอยู่ในตัวจริงๆมันอาจจะเป็นคาแรคเตอร์พี่คอนทราสต์สูงๆมาอยู่ด้วยกันพี่ว่ามันดูน่าสนใจดีครับเดี๋ยวเราอาจจะเห็นข้างในว่าข้างในชัดเจนอาจจะรู้สึกว่าอยู่แล้วมันดูเป็นบ้านที่ดูนุ่มอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับได้เลยครับก็เดินเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับแล้วก็เจอกับคุณเอ็ดดี้เจ้าของบ้านนะครับเข้ามาได้อย่างแรกรู้สึกถึงความละมุนอย่างที่พี่เป้บอกนะเป็นความน่ารักแบบไอดินนะมันคอนทราสต์กับข้างนอกครับแต่มันจะเป็นการผสมผสานนะมองไปก็ยังเห็นความผนังคอนกรีตเปลือยที่มันไหลเข้ามาครับส่วนแรกที่เข้ามาเนี่ยครับมันเป็นส่วนของคอมมอนแอเรียใช่ไหมครับใช่ครับก็อย่างที่เอ็ดดี้อยากได้คือเป็นสเปซเดียวที่ทุกคนอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดแล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนครัวที่สามารถนั่งทำกับข้าวได้ทุกคนก็สามารถแบบแฮงเอาท์กันอยู่ตรงนี้ก็เห็นกันหมดนะครับเป็นพื้นที่แบบสายสังสรรค์สายปาร์ตี้ตอนแรกที่พี่เอ็ดดี้บอกพี่เป้ไปจริงโจทย์ก็คือต้องการอยากให้
สมาชิกในครอบครัวได้แบบอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้เห็นกันใช่ไหมใช่ที่มีพอลูกสาว2คนเริ่มโตเป็นวัยรุ่นมากขึ้นก็คิดว่าเราก็ควรสร้างสเปซอะไรที่เขาได้สามารถมาใช้ส่วนกลางมากขึ้นแล้วมันก็เวิร์กจริงนะเพราะว่าหลังจากที่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยลูกสาว2คนก็ออกมานั่งตรงโต๊ะมากขึ้นนั่งเล่นคอมแท่งทำงานอะไรกันตรงนี้บางทีผมว่ายน้ำอยู่อย่างเงี้ยน้องก็มานั่งกันนั่งดูพ่อว่ายน้ำหรือว่าลูกว่ายน้ำเราก็มานั่งตรงนี้มันก็ได้ความอินเตอร์แอคทีฟจริงๆในครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆมาก็เหมือนกันก็ทำให้รู้สึกแบบมันออกมาได้สิ่งตามโจทย์ที่เราต้องการจริงๆครับจริงๆถือว่าการดีไซน์โซฟาก็มีความแปลกแล้วก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัว L แต่เป็น L ที่ยาวมากๆฮะแล้วก็ไอ้ด้านขาตัว L วันนี้เนี่ยมันเหมือนสามารถจะนั่งมองวิวข้างนอกก็ได้หรือว่านั่งคุยกับคนในสระน้ำที่พี่เอดี้บอกก็ได้ใช่มันเกิดอินเตอร์แอคทีฟจริงๆเลยครับจากจุดนี้นะฮะอยากให้พูดถึงตัวสระว่ายน้ำนิดนึงครับจะเห็นว่าอันนี้ดีไซน์มายาวมากๆเลยนะอันนี้กี่เมตรนะพี่เป้จำไม่ผิดน่าจะ12นะ14ประมาณนี้ครับแล้วก็15ที่จำไม่ได้15เมตรพี่เพราะว่ามันพลาดช่วงนี้12แล้วมันไปต่อนี่อีก3ใช่15เมตร15เมตรก็คือจะต่อไปตรงด้านหลังที่พี่เป้บอกมันจะไปเชื่อมกับตัวผนังอีกอันนึงสแปนตัวนี้มัน12แล้วมันมีอีกช่วงนี้อีกที่มันจะเลี้ยวมาอีก3เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่วงที่บันไดขึ้นแต่สระว่ายน้ำนี่จะพาดตั้งแต่นี่ยาวไปทะลุไปถึงนู่นเลยสระว่ายน้ำจริงโดนแดดนี่คือดีนะมันจะได้ไม่ร้อนมากระวางไว้ทิศใต้ว่าลมมันพัดมาก็ผ่านสระมาเย็นๆครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นฝั่งหลังบ้านนะฮะก็จะดูแบบprivate มาหน่อยนะพี่ไม่ได้เห็นนะแล้วก็อย่างมุม pantry นี้จะเห็นในส่วนของอินทีเรียที่มีการใช้สีเขียวนะฮะซึ่งก็จะพิเศษกว่าจุดอื่นครับอันนี้แบบเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ต้องให้เครดิตน้องตองเลยครับทีมอินทีเรียเราคือแบบสีแบบนี้เราไม่เคยใช้อย่างที่บอกครับรู้สึกว่ามันแปลกหน่อยแต่ว่าพอแมทชิ่งกันดีๆแล้วมันละมุนมากเลยมันเข้ากันได้มันเป็นกรีนอินเดียครับเข้มแปลกๆดีอ่ะแล้วก็ลายมันสวยดีครับตอนแรกเอ็ดดี้งงใช่ไหมคือสีเขียวผมไม่เคยเห็นที่ไหนผมคงไปเทาดีไหมไปขาวไปดำดีไหมแต่ด้วยความที่เราเชื่อใจของสถาปนิกเองกับอินทีเรียดีไซน์เนี่ยเราก็แบบโอเคน้องเขาเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นแล้วเราก็เริ่มที่จะอายุมากขึ้นน้องต้องทันสมัยมากกว่าอย่างเงี้ยที่อินเทรนด์มากกว่าเราก็ต้องเชื่อใจล่ะแล้วพอมันออกมาเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยใครที่มาบ้านนี่ชอบมากตัวผมเองก็ชอบสุดๆที่มันเป็นสีนี้แล้วก็ดีใจมากที่เราเชื่อใจสถาปนิกกับทีมอินทีเรียโอเคฮะแล้วก็นอกจากฟังก์ชันที่เป็นมีแพนทรีมีกินข้าวนะครับแล้วก็มีส่วนนั่งเล่นตรงนี้แล้วด้านในครับอันนี้จะมีห้องอะไรบ้างครับก็จะมีห้องนอน3ห้องบางทีมีห้องน้ำ powder room ด้วยให้แขกสามารถไปใช้ได้แล้วก็มีห้องทำงานเล็กๆเอาไว้สำหรับแบบได้ทำบ้างไหมได้เป็นห้องต่อโมเดลเลยล่ะใช่ได้ทำจริงๆพี่เพราะว่าเรามีประชุมบ่อยทำงานออนไลน์ประชุมได้เข้าไปใช้ตรงนั้นจริงๆเป็นเหมือนบ้านไว้ work from home เพราะช่วงหนึ่งที่เรารู้เกิดทำกันตั้งแต่ตอนช่วงโควิดใช่พี่แล้วก็มันก็เลยรู้สึกว่าฟังก์ชันหนึ่งที่อยากมีคือห้องประชุมห้องแบบซูมคุยงานอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นห้องเล็กๆครับแต่จะประสบการณ์ที่ได้รับจากบ้านหลังแรกเองเนาะแล้วคราวนี้เราได้รู้ว่าแบบห้องนอนจริงๆเนี่ยคือมันไม่ต้องใหญ่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยให้โจทย์พี่เป้ห้องนอนขอเล็กๆพออยู่ได้พอแต่คราวนี้เราอยากให้ตรงพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อจะได้มีความเป็นอินเตอร์แอคทีฟในครอบครัวกันส่วนห้องนอนเนี่ยเข้าไปก็หลับอย่างเดียวละนี่คือโจทย์ที่ให้ครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้พี่เป้กับพี่อาร์ดี้พาเข้าไปดูด้านในนะครับครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Master Bedroom นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเดินตรงเข้ามาเนี่ยตรงส่วนปลายสุดมันก็จะเป็นเหมือนโถงทางเดินแล้วก็แยกเป็น2ฝั่งหน้าบ้านก็จะมีห้องนอนเล็ก2ห้องใช่ไหมครับเป็นห้องนอนของลูกแล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็น Master Bedroom ที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ครับอย่างพี่เป้ตั้งใจเลือกตำแหน่งนี้ให้เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการเห็นวิวเลยไหมฮะก็ตำแหน่งนี้จริงๆเป็นตำแหน่งด้านหลังสวยทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แทบจะได้ทุกมุมครับแต่มุมนี้จะชาเลนจ์หน่อยนี่เหมาะกับเขาเพราะว่ามุมนี้คือส่วนนี้แคนติลิเวอร์ไปทั้งหมดเนี่ยคือผนังก็อยู่ด้านล่างก้อนนี้ครับก้อนนี้คือลอยออกไปเลยทั้งก้อนครับแล้วก็มองวิวด้านนี้แล้วแบบเป็นเข้ามุมครับซึ่งอันนี้ก็คือเราก็เปิดไอตัวบานเฟียมข้างนอกด้วยนะฮะให้เห็นเวลาเปิดโล่งเต็มๆเลยก็จะได้รับอากาศได้เห็นวิวแบบนี้เลย
มีเคยนอนหมดนี้บ้างไหมฮะมีครับผม ก็มีอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาก็จะมีจัดคอนเสิร์ตแถวนี้เราก็เปิดเพลงนอนฟังเหมือนกันมาถึงนี่เลยมาถึงนี่แล้วก็นั่งฟังนอนฟังกันตรงนี้เหมือนกันก็ฟินดีนี่จริงๆมีจดพลุนี่แบบตุ้มๆเลยเห็นหมดเลยนะครับอากาศดีช่วงนี้ปากช่องลมเย็นมากแล้วก็ฟินไปอีกแบบนึงนะครับผมแล้วพอมาอยู่ชั้น3เนี่ยก็แมลงก็ไม่ค่อยมียุงก็ไม่ขึ้นมาถึงละเพราะฉะนั้นเราเปิดโล่งอย่างนี้ได้ก็ตอนคืนก็ได้ความรู้สึกไปอีกแบบนึงที่ดีมากแต่จริงๆนี้ก็คือมีเป็นมุ้งลวดอยู่สามารถปิดได้เหมือนกันนะครับใช่ครับผมเลเยอร์มันเยอะเหมือนกันนะมันจะมีเลเยอร์นอกนะครับ privacy แล้วก็กรองแดดเลเยอร์2คือกันฝนน้ำคือกระจกนะแล้วก็มีกันยุงก็คือมุ้งลวดแล้วอีกเลเยอร์ก็คือม่านเอาไว้ปิดสำหรับแบบจะนอนมันก็เลยแบบมันซ้อนกันหลายเลเยอร์ให้เลือกสรรตามใจต้องการครับแล้วก็ส่วนของผนังต่างๆก็ยังคงเป็นวัสดุเดิมนะฮะที่ใช่อันนี้ก็ที่เห็นนี่คือผนังคอนกรีตเปื่อยเลยก็หล่อลายไม้ก็มันก็จะเห็นเป็นคอมบิเนชันระหว่างความเนี้ยบอินทีเรียกับความดิบของปูนอะไรเงี้ยซึ่งก็มันก็ดูเป็นคอมบิเนชันที่น่าสนใจดีครับอยากให้พี่เป้พูดถึงห้องน้ำหน่อยครับมันจะซ่อนอยู่ตรงด้านหลังประตูนี้นะคะซึ่งจริงประตูเองก็ถูกดีไซน์ให้เนียนๆไปกับหน้าบานของตู้เสื้อผ้าเลยดูแล้วยังจะไม่รู้ว่ามีห้องน้ำครับจะเนียนๆไปครับแต่ว่าเปิดเข้าไปก็พลิกเข้าไปมันก็จะเป็นห้องน้ำครับสเกลก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มีชาวเวอร์มีชักโครกปกติแล้วก็มีอ่างฮีสแอนด์เฮอร์นะครับแต่ว่าที่สำคัญคือตัวห้องน้ำมันจะมีสกายไลท์ที่เราอยากให้แสงธรรมชาติมันเข้ามากับสีพอมันเป็นสีขาวว่าได้แสงธรรมชาติมันจะดูสว่างสะอาดครับอยากให้พี่ดีพูดถึงห้องนอนเล็ก2ห้องครับของลูกสาวนะครับผมว่าบ้านหลังนี้ตอนที่ดีไซน์ออกมาพี่เป้อาจจะไม่ได้นึกถึงแต่ความจริงมันตอบโจทย์เรื่องการโตตามอายุด้วยนะตามการเวลาด้วยอย่างหลังแรกเนี่ยลูกสาวผมอายุประมาณแบบ 2-3 ขวบแล้วก็โตขึ้นมาในช่วง10 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมแต่พอหลังนี้มาปุ๊บเนี่ยลูกเข้าสู่โหมดวัยรุ่นละ12กับ15เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เวลาในห้องเขาก็จะมีเหมือนกันอย่างเช่นตอนที่เข้านอนเขาอาจจะมีเวลาคุยกับเพื่อนก่อนอย่างเงี้ยหรือว่าทำกันบ้านที่อยู่ในห้องเขาเองเงี้ยนะครับผมเพราะในฟังก์ชันที่เป็นแบบห้องนอนไม่ใหญ่แต่มีฟังก์ชันที่ครบก็คือเตียงถูกดีไซน์มาโดยเป็นที่นั่งเรียนหนังสือนั่งแบบสามารถพิมพ์คอมสามารถแบบใช้ทำการบ้านได้ด้วยเนี่ยเพราะฟังก์ชันผมว่ามันครบเครื่องเลยนะพี่เรียกง่ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวกันระหว่างเตียงกับที่โต๊ะทำงานครับมันก็ดีไซน์ให้มันประหยัดพื้นที่นะฮะใช่เพราะฉะนั้นมันก็คือถือว่าครบครันนะพี่คือไม่จำเป็นต้องมีห้องใหญ่ๆแล้วมีห้องที่แบบพร้อมและที่เหลือก็ไปใช้ห้องส่วนกลางกันครับตอนนี้ก็เราดูบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาครบเลยฮะทั้งพี่เป้สถาปนิกนะครับพี่ดีเจ้าของบ้านแล้วก็พี่ช้างผู้รับเหมานะฮะยืนกันแบบบอยแบนด์เลยนะครับอยากให้พี่ดีพูดถึงความประทับใจฮะหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกพี่เป้แล้วก็พี่ช้างไหมฮะหลังจากที่บ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าก็ถือว่าเป็นบ้านที่ต่อเนื่องมาเหมือนเป็นภาค2ต่อกันนะแล้วก็เป็นทีมเดิมเลยครับผมว่ามันเป็นจากประสบการณ์ที่เราได้เมื่อ14 ปีแล้วมั้ง14 ปีที่แล้วผมว่ามันกลายเป็นสูตรสำเร็จนะสูตรสำเร็จแล้วก็โชคดีเหลือเกินที่ผมได้ไปอ่านหนังสือก่อนข้อควรรู้ก่อนคิดสร้างบ้านก่อนที่ติดต่อสถาปนิกไปทำให้เราเข้าใจบทบาทแต่ละคนเป็นยังไงว่าทำไมสถาปนิกสำคัญทำไมผู้รับเหมาสำคัญแล้วทำไมการสื่อสารและความไว้ใจกันมันสำคัญมากก็เลยกลายเป็นพื้นฐานที่เรามาใช้ในการสร้างบ้านหลังนี้ต่อก็คือใช้สูตรสำเร็จเดิมนี่แหละเนาะผมมีฝันพี่เป้เป็นคนคิดฝันให้ผมส่วนพี่ช้างเป็นคนทำฝันให้เป็นจริงนะมันก็ครบสูตรสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็มันเอาไปใช้หลายๆอย่างในชีวิตได้คือความเชื่อใจกันสำคัญมากว่าเชื่อใจกันปุ๊บเนี่ยก็งานก็ง่ายไม่ต้องมีคอนฟลิกต์มีอะไรกันเยอะเลยนะนั่นแหละสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโปรเจกต์นี้ครับถามพี่ช้างบ้างครับถึงมุมมองของผู้รับเหมาครับมีความรู้สึกหรือมีความประทับใจยังไงบ้างครับกับการที่ได้มาทำโปรเจกต์นี้ครับผมมีความประทับใจตั้งแต่ตอนหลังแรกอะครับคือการก่อสร้างที่ออกมาดีแล้วก็สวยเนี่ยต้องประทับใจลูกค้าก่อนว่าต่างคนต่างให้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอหลังแรกจบเราก็มีความประทับใจในตัวลูกค้าแล้วพอมาหลังที่2เนี่ยทีมงานก็จะมีกำลังใจเพื่อจะสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับเขาก็เป็นลูกค้าแบบ
ในอุดมคติของสถาปนิกหลายๆคนที่ให้เกียรติกันแล้วก็มีบรอรี่คือแบบลูกค้ามีหน้าที่ให้โจทย์ที่แน่นอนนะแล้วก็เชื่อมั่นในดีไซน์จริงๆเขาก็สามารถเลือกได้แต่ถ้าเลือกดีไซเนอร์ท่านไหนแล้วหรือว่าอยากจะไปในเวไหนแล้วก็ทิ้งพื้นที่ให้ดีไซเนอร์เขาโซโล่เลยเหมือนกันก่อสร้างพี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ผสมปูนไม่เป็นนะพี่ทำคอนกรีตเปื่อยนี่พี่อาจจะแบบหล่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องทัสพี่ช้างว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ก็ทำได้แน่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราคิดว่าเราเลือกคนมาดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นว่าทุกคนก็ทัสกันมันก็ได้งานที่ทุกคนแฮปปี้ครับจริงๆมีอันนึงที่พี่เป้เล่าให้ผมฟังว่าเวลาพี่เห็นงานดีๆพี่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องชื่นชมเจ้าของก่อนนะก่อนจะชื่นชมสถาปนิกใช่ไหมอ๋อพี่เคยเล่าใช่ไหมใช่อยากให้พี่เล่าขยายนิดนึงพี่ชอบบอกนักศึกษาและน้องๆเวลาแบบขับรถไปเห็นตึกเงี้ยโอ้ยตึกนี้สวยจังเลยแบบใครออกแบบอะไรเงี้ยคือพี่จะแบบเฮ้ยตึกนี้สวยจังเลยใครเจ้าของก่อนคือต้องใจกับ possibility ในการออกแบบมันเยอะมากไซส์1ไซส์มันเป็นอะไรก็ได้มันเป็นได้ตั้งแต่ของไม่ได้เรื่องจนถึงของที่ดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคนที่ฟันธงนั่นแหละคือเจ้าของไงครับแต่นี้เห็นด้วยนะคะคือไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบเป็นโฆษณาเป็นหนังเป็นภาพยนตร์อะไรก็ตามแต่มันมีของดีๆที่เป็นไอเดียในกระดาษเยอะมากเลยนะพี่แต่สุดท้ายไม่ได้ถูกผลิตหรือไม่ได้ถูกคลอดออกมาอย่างเงี้ยฮะเอาจริงนะพี่เคยอยากทำแบบ exhibition แบบ unbuilt architecture อ่ะไองานที่มันไม่ได้สร้างโอ้โหแบบพี่โคตรชอบเลยแบบงานที่คือดีไม่ดีอันนี้ปัจเจกแล้วแต่พี่ชอบพี่ว่ามันดีของพี่แต่มันไม่เคยถูกสร้างเพราะว่าบางทีมันไปติดตรงข้อต่อสุดท้ายนั่นแหละคือทางลูกค้าอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยซึ่งแบบเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเจองานที่ดีเราต้องลูกค้าเขาวิชั่นดีนะเนี่ยแล้วก็ค่อยว่าดีไซเนอร์เขาดีไซน์ได้ดีครับแล้วก็ผู้รับเหมาด้วยที่ทำให้งานมันออกมาเป็นจริงได้ใช่เพราะว่าสุดท้ายแบบมันจะดียังไงสุดท้ายงานสร้างมันเละเทะอ่ะมันก็จะเป็นงานที่เละเทะงานหนึ่งซึ่งก็มีประสบการณ์นั้นอยู่เหมือนกัน ก็มีมันแบบมันเป็น3ขานะครับคนคิดคนที่ทำให้มันเกิดได้จริงแล้วก็คนที่ลงทุนให้มันเกิดอะไรเงี้ยมันสำคัญมากครับนะครับ